หลายคนคงคุ้นชินกับดาวอังคารในฐานะดาวเคราะห์สีแดงเพลิงอันหนาวเย็นและแห้งแล้งดวงดาวที่มีแต่ดินและฝุ่นสีแดงสนิมและยังเป็นสัญลักษณ์ของสงครามเลือดพลังไฟของคนโบราณตอกย้ำความดุเดือดของดาวดวงนี้แต่ในอดีตอันไกลโพ้นดาวอังคารแตกต่างจากปัจจุบันที่เราเห็นเป็นอย่างมากโดยพื้นที่ครึ่งหนึ่งนั้นอาจจะเคยปกคลุมด้วยมหาสมุทรขนาดมหึมาซึ่งทิ้งร่องรอยแนวชายฝั่งโบราณไว้ให้เห็นในปัจจุบันนอกจากนี้ยังพบร่องรอยของระบบน้ำอันซับซ้อนที่ถูกฝังลึกอยู่ใต้ดินในแอ่งอุกกาบาตช่วยยืนยันว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เคยมีสภาพแวดล้อมชุ่มฉ่ำอย่างไม่น่าเชื่อแล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้จากดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยสายน้ำไปสู่ดาวเคราะห์ที่แห้งแล้งในปัจจุบันแล้วโลกของเรานั้นมีโอกาสที่จะมีชะตากรรมแบบเดียวกันกับดาวอังคารหรือไม่ไปชมกันครับดาวอังคารในปัจจุบันอาจจะหนาวเย็นและแห้งแล้งแต่ในอดีตอันไกลโพ้นดาวดวงนี้เคยมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นและสภาพอากาศที่อบอุ่นกว่านี้มากนั่นคือสภาวะสำคัญที่ทำให้น้ำในสถานะของเหลวสามารถคงอยู่บนพื้นผิวได้โดยไม่ระเหยหายหรือกลายเป็นน้ำแข็งไปจนหมดหนึ่งในหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนที่สุดคือการค้นพบร่องรอยชายหาดและกระบวนการทางชายฝั่งโบราณรวมถึงระบบน้ำอันกว้างใหญ่ซับซ้อนและมหาสมุทรที่มีขนาดพอๆกับมหาสมุทรอาร์กติกของโลกซึ่งเคยคงอยู่มายาวนานหลายร้อยล้านปีก่อนจะเหือดแห้งไปจนหมดสิ้นการค้นพบเหล่านี้คือหน้าต่างสู่อดีตที่ดีที่สุดของดาวเคราะห์สีแดงซึ่งบอกเราว่าดาวอังคารเคยมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นเพียงใดในอดีตนักวิจัยพบหลักฐานโดยตรงครับว่าเมื่อประมาณ 3,000 ล้านปีก่อนดาวอังคารอาจจะเคยมีสีน้ำเงินไปแล้วถึงครึ่งดวงโดยมีมหาสมุทรขนาดใหญ่พอๆกับมหาสมุทรอาร์กติกของโลกปกคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในซีกโลกเหนือนอกจากนี้รถสำรวจจู้หลงของจีนนั้นยังตรวจพบหลักฐานใต้ดินที่ดูเหมือนเป็นชายหาดทรายโบราณบริเวณที่ราบทางตอนเหนือซึ่งตอกย้ำการมีอยู่ของมหาสมุทรในอดีตหนึ่งในหลักฐานที่ชัดเจนมากที่สุดนั้นมาจากหลุมอุกกาบาตเจเซโรซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของทะเลสาบขนาดใหญ่โดยพบหุบเขาแม่น้ำชื่อเนเรตตาวาริสที่เคยมีกระแสน้ำพัดพาตะกอนไหลเข้าสู่หลุมอุกกาบาตและพบร่องรอยตะกอนรูปพัดขนาดใหญ่ที่เกิดจากแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลสาบข้อมูลจากเรดาร์ริมแฟกของรถสำรวจ Perseverance เผยให้เห็นระบบดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำที่ถูกฝังลึกอยู่ใต้ดินกว่า35เมตรซึ่งมีอายุเก่าแก่ถึง 3.7 ถึง 4.2 พันล้านปีแสดงให้เห็นว่าน้ำเคยไหลบนดาวอังคารยาวนานกว่าที่เคยคาดไว้เพราะร่องรอยเหล่านี้ต้องอาศัยการเวลาในแต่ละช่วงของแม่น้ำไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆยิ่งไปกว่านั้นนักวิทยาศาสตร์ยังพบหลักฐานของชายหาดโบราณในหน่วยธรณีวิทยาที่เรียกว่าMargin Unit บริเวณขอบในของหลุมอุกกาบาตเจเซโรหินทรายในบริเวณนี้มีเม็ดตะกอนที่กลมมนและโครงสร้างชั้นหินที่ยืนยันถึงอิทธิพลของระลอกคลื่นในสภาพแวดล้อมริมชายฝั่งที่ทำให้เกิดการทับถมของชั้นทรายที่ซับซ้อนและมีการเอียงตัวสลับกันไปมาสิ่งนี้บ่งบอกว่าในอดีตดาวอังคารเคยมีสภาพแวดล้อมชายหาดริมทะเลสาบและมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นพอที่จะเกิดลมและแรงกระเพื่อมของน้ำได้คล้ายกับบนโลกสิ่งที่นักธรณีค้นพบได้บอกเล่าอดีตอันชุ่มฉ่ำของดาวอังคารที่มีน้ำไหลเวียนมายาวนานก่อนจะเปลี่ยนแปลงกลายมาเป็นดาวเคราะห์ที่ถูกแช่แข็งตามกาลเวลาในสภาพที่แห้งแล้งอย่างปัจจุบันและที่สำคัญการที่ดาวอังคารเคยมีน้ำที่อุดมสมบูรณ์เช่นนี้เป็นเวลานานทำให้มันเป็นสถานที่ที่อาจเอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาเรื่องสิ่งมีชีวิตต่างดาวในช่วงเวลาที่ดาวอังคารยังมีน้ำมหาสมุทรและแม่น้ำโลกของเราก็มีน้ำและแม่น้ำอยู่แล้วเช่นกันโดยทั้งสองดาวเคราะห์มีประวัติศาสตร์ในช่วงต้นที่คล้ายคลึงกันมากโลกและดาวอังคารก่อตัวขึ้นเมื่อประมาณ 4.5 พันล้านปีก่อนเหมือนกันในวันที่ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงินโลกของเราก็เป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่มีมหาสมุทรและแม่น้ำอยู่แล้วเช่นกันด้วยเหตุนี้เรื่องราวความลับของดาวอังคารจึงมีโอกาสถูกคลี่คลายโดยการศึกษาสภาพแวดล้อมบนโลกโดยมีอ่าวเม็กซิโกบนโลกเป็นกุญแจสำคัญเรื่องราวเกิดขึ้นจากภายหลังการค้นพบระบบแม่น้ำและดินดอนนี้มีอายุเก่าแก่ถึง 3.7 ถึง 4.2 พันล้านปีบนดาวอังคารนักวิทยาศาสตร์เกิดความสงสัยครับว่าทำไมดาวอังคารดวงนี้ถึงมีดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำซ้อนทับกันหลายชั้นขนาดนี้
ตรงจุดนี้เองที่แจ็คมัสตาร์ดนักวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์จากมหาวิทยาลัยบราวน์ได้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำมิสซิสซิปปีซึ่งไหลลงสู่อ่าวเม็กซิโกบนโลกของเราเขาอธิบายว่าหากเราศึกษากระบวนการเกิดดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำมิสซิสซิปปีเราจะเห็นการซ้อนทับกันของดินดอนหลายยุคสมัยที่เกิดขึ้นสลับกันไปมาตามกาลเวลาการค้นพบโครงสร้างที่คล้ายกันในหลุมเจเซโรจึงเป็นหลักฐานชัดเจนว่าดาวอังคารมีช่วงเวลาที่มีน้ำไหลอย่างต่อเนื่องและยาวนานมากไม่ใช่เพียงแค่เหตุการณ์น้ำท่วมช่วงสั้นๆเพียงครั้งเดียวนอกจากนี้เรดาร์ยังตรวจพบร่องรอยของทางน้ำที่คดเคี้ยวและเนินเขาที่ถูกกัดเซาะโดยแม่น้ำอยู่ลึกลงไปใต้ดินซึ่งโครงสร้างเหล่านี้ต้องใช้เวลาในการก่อตัวนานพอสมควรคล้ายกับระบบลุ่มน้ำในอ่าวเม็กซิโกที่ผ่านวัฏจักรของระดับน้ำขึ้นและลงมานับครั้งไม่ถ้วนการที่อ่าวเม็กซิโกช่วยให้เราเข้าใจความซับซ้อนของตะกอนบนดาวอังคารนำไปสู่ข้อสรุปที่สำคัญ2เรื่องคือการค้นพบดินดอนที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินนี้ช่วยขยายหน้าต่างเวลาที่ดาวอังคารเคยมีน้ำและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิตออกไปไกลกว่าที่เคยคาดไว้และสภาพแวดล้อมบนดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำคือแหล่งสะสมตะกอนดินเหนียวและดินเลนชั้นดีซึ่งเป็นตัวช่วยชั้นยอดในการรักษาฟอสซิลหรือร่องรอยของจุลินทรีย์โบราณเอาไว้เนื่องจากมีการค้นพบจุดสีสันบนหินที่ชื่อเชยาวาฟอลส์ซึ่งมีลักษณะทางเคมีและรูปร่างคล้ายกับร่องรอยที่จุลินทรีย์บนโลกทิ้งไว้หลังจากทำปฏิกิริยาทางเคมีกับหินจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ดาวอังคารกลายเป็นดาวเคราะห์ที่หนาวเย็นและแห้งแล้งคือการสูญเสียสนามแม่เหล็กซึ่งเป็นเกราะคุ้มกันชั้นบรรยากาศจากลมสุริยะและรังสีอันตรายนักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานว่าสาเหตุหลักที่ทำให้สนามแม่เหล็กที่ปกป้องดาวอังคารหายไปเกิดจากแกนกลางโลหะเหลวเย็นตัวลงจนหยุดไหลเวียนส่งผลให้กลไกไดนาโมยุติการทำงานและสนามแม่เหล็กสลายไปในที่สุดในช่วงเวลาที่คาดว่าสนามแม่เหล็กหายไปดาวอังคารเผชิญกับเหตุการณ์รุนแรงจากการพุ่งชนของอุกกาบาตครั้งใหญ่เช่นการพุ่งชนที่สร้างแอ่งอิซิดิสประมาณ 3.96 พันล้านปีก่อนและการพุ่งชนที่สร้างหลุมอุกกาบาตเจเซโรซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้กระตุ้นให้เกิดกิจกรรมของแมกมาและภูเขาไฟที่รุนแรงตามมานักวิทยาศาสตร์จากภารกิจมาเว่นพบว่ากลไกหลักที่พัดพาชั้นบรรยากาศให้หายไปคือกระบวนการที่เรียกว่า atmosphere sputtering ซึ่งเปรียบได้กับการที่กระสุนปืนใหญ่อนุภาคที่มีพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์พุ่งเข้าชนสระน้ำชั้นบรรยากาศส่วนบนแรงกระแทกนี้ทำให้อะตอมและโมเลกุลของก๊าซในชั้นบรรยากาศกระเด็นหลุดลอยออกไปสู่อวกาศซึ่งในยุคแรกของระบบสุริยะดวงอาทิตย์มีกิจกรรมและรังสีอัลตราไวโอเลตที่รุนแรงกว่าปัจจุบันมากทำให้กระบวนการสปัตเตอริงนี้เป็นตัวการหลักในการกัดเซาะบรรยากาศที่เคยหนาแน่นจนเบาบางลงข้อมูลจากภารกิจเมอร์เวนแสดงให้เห็นว่าชั้นบรรยากาศหลุดลอยออกไปเร็วขึ้นอย่างมากในช่วงที่เกิดพายุสุริยะโดยเหตุการณ์พายุสุริยะสามารถเพิ่มอัตราการสูญเสียก๊าซออกไปได้มากกว่าปกติถึง10เท่านักวิทยาศาสตร์ยืนยันการหายไปของบรรยากาศผ่านการศึกษาก๊าซอาร์กอนที่เป็นก๊าซเฉื่อยที่ถูกกำจัดออกจากดาวเคราะห์ได้ยากซึ่งกระบวนการสปัตเตอริงนั้นจะพัดพาเอาอาร์กอนที่มีมวลเบาออกไปได้ง่ายกว่ามวลหนักจากการตรวจวัดพบว่าอาร์กอนมวลเบาหายไปจากดาวอังคารในปริมาณมหาศาลซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าบรรยากาศส่วนใหญ่ถูกพัดพาออกไปโดยลมสุริยะจริงๆปัจจุบันบรรยากาศดาวอังคารมีความกดอากาศเฉลี่ยเพียง 0.6% ของโลกหรือปริมาณ6มิลลิบาร์ขณะที่หลักฐานการมีมหาสมุทรนั้นบ่งชี้ว่าในอดีตต้องมีความดันอย่างน้อย1บาร์ 100% ของความดันโลกหรือมากกว่าเพื่อให้น้ำคงสถานะของเหลวได้การลดลงจาก 100% เหลือ 0.6% จึงเป็นการสูญเสียที่มากกว่า 99% ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่พันล้านปีโดยหลังจากช่วง 3.37 พันล้านปีระดับน้ำเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเข้าสู่สภาวะที่แห้งแล้งอย่างสมบูรณ์จนกลายเป็นดาวเคราะห์แดงอย่างในปัจจุบันลึกลงไปใต้รอยต่อระหว่างเนื้อโลกและแกนกลางคือที่ตั้งของชั้น E ส่วนบนสุดของแกนกลางชั้นนอกที่มีความหนาประมาณ300กิโลเมตรซึ่งชั้นนี้คือจุดกำเนิดของกระแสการไหลวนของเหล็กเหลวที่ได้สร้างสนามแม่เหล็กโลกอันเป็นเกราะคุ้มกันสำคัญของเรานักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าในอดีตแกนกลางของดาวอังคารเกิดการแยกตัวของเหลวที่ไม่ผสมกันในระบบเหล็กกัมมันถันไฮโดรเจนจนเกิดการแบ่งชั้นอย่างเสถียรส่งผลให้สนามแม่เหล็กดับลงเมื่อประมาณ 4,000 ล้านปีก่อนปรากฏการณ์แบบเดียวกันนี้กำลังเกิดขึ้นในโลกจนก่อตัวเป็นชั้น E แต่ด้วยขนาดของโลกที่ใหญ่กว่าและความร้อนภายในที่ยังคงขับเคลื่อนอยู่
เราจึงยังไม่ตกอยู่ในอันตรายที่จะสูญเสียชั้นบรรยากาศและน้ำไปในเร็วๆนี้เหมือนดาวอังคารแม้การสำรวจและทำความเข้าใจเกี่ยวกับชั้น E ในแกนโลกจะไม่ได้ทำผ่านการส่งยานสำรวจลงไปโดยตรงแต่นักวิจัยได้ศึกษาผ่านการใช้เครื่องมืออย่างเซลล์ทั่งเพชรแบบให้ความร้อนด้วยเลเซอร์หรือ DAC เพื่ออุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ใช้สร้างสภาวะความดันและอุณหภูมิจัดสุดขีดจำลองความดันและอุณหภูมิที่สูงมหาศาลภายในโลกเพื่อศึกษาพฤติกรรมของระบบเหล็กกัมมันถันไฮโดรเจนการทดลองเหล่านี้จะช่วยอธิบายกลไกปรากฏการณ์การแยกตัวของเหลวว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรและธาตุเบาชนิดใดบ้างที่สะสมอยู่ในชั้น E ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจอนาคตของสนามแม่เหล็กโลก CBD Sleep Gummies เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับให้ลึกขึ้นมีส่วนผสมของสารสกัดจากคาโบไมล์ที่ช่วยให้รู้สึกสงบและผ่อนคลายครับผลิตภัณฑ์ในรูปแบบกัมมี่นี้รับประทานง่ายและช่วยลดภาพจำที่เกี่ยวกับยานอนหลับทำให้เข้าถึงง่ายและเป็นมิตรต่อผู้บริโภคครับผู้ที่เคยใช้ยานอนหลับแล้วรู้สึกมึนงงในตอนเช้าพบว่าเมื่อเปลี่ยนมาใช้ Sleep Gummies สามารถหลับได้ลึกโดยไม่ฝืนและตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ